สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่ที่ตำบลสักกระเทียมอำเภอเมืองนครปฐมนะคะจะพามาดูแปลงผ่อนนะคะแปลงนี้ผ่อนฟรีดาวด้วยนะ100 ตารางวาข้างหลังเป็นวิวท้องนาเลยนะช่วงบริเวณแปลงที่ว่างประมาณนี้นะคะบรรยากาศดีค่ะนี่ก็เป็นเพื่อนบ้านนะคะเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามนะดูร่มรื่นถนนยกให้ไปทางสาธารณะ6 เมตรนะคะแล้วก็ฝากรีบมาจับจองกันนะคะหมดแล้วหมดเลยนะสวัสดีค่ะ